ลองกันเป็นลักษณะอะไรแล้วเรื่องเขาแล้วเรื่องเขาแล้วหวานเปรี้ยวเป็นมากินกับข้าวเจ้าแล้วมีข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้าน้ำมันกับยังไงมันหมดว่ะเดี๋ยวต้มน้ำดองมาเป็นเสียบอยู่มันก็เรียกกับว่าได้กินบ้าโป่ได้กินปูไข่ดองเอาตัดบ้านถือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยังสดบ่บัดนี้เฮ้ยบ่าวเฒ่าใส่เลยบัดนี้มาลุ้นไปลุ้นพี่น้องเสียบๆน้ำบ่าวเฒ่าเพิ่นมาตกกินแบบนี้มึงพี่น้องน้ำตัวน้ำมันช้ำๆเพื่อนบีพี่น้องไงไงหลายเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อเลือดจริงๆเลยโอ้บาดเรียนเลยเบิ้งขาอุ้ยบ้าเท่ากระเทาะมาอย่างนั้นหนึ่งโอ้เนื้อพี่น้องบาดเนื้อหวานโอ้ยนี่จะแกะนอกจอดโอ้ยที่คนนี้สดเลยบาดแซ่บพี่น้องชุดขนาดจับพี่น้องเอาละเด็กกี่คำ ว่าแล้ว กินเลย เป็นเจ้าแล้ว กินเลยกินเลย ตัวทำเจ้าได้เด้อจำเจ้าตั้งแต่จำเจ้าแซ่บ ว้าวขึ้นดังขึ้นดังวัน เนี่ย